Hey there, this is Thong and you're watching Thaideligh. Today I'm planning to pay another visit back to the ancient city of Thailand, Ayutthaya. But this time, I'm going to be dealing with different types of weapons. But what kind of weapons are they? Just wait and see. See you then. I seem to have no knowledge on making swords, but luckily, I have Thaideligh, who has been inspired and possessed a great passion on Thai ancient swords. So can you figure out what I'm going to do with these weapons yet? We're off to Aranyik village to check out how the ancient sword process is being produced. Back in the old days, swords were used for combat situations during war times. Nowadays, most of the Thai swords were designed for entertainment and sword fighting shows. จากประสบการณ์ครับผมเทคโนโลยีกับขั้นตอนในการทำมีดอารัญญิกเนี่ยแตกต่างจากสมัยก่อนยังไงครับปัจจุบันนี้เรามีโลหะวิทยาสูงมากเรามีโรงงานผลิตเหล็กถลุงเหล็กหลอมเหล็กมาเป็นชิ้นเป็นอันแหนบรถอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการหาเหล็กของภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยคือจะต้องขุดหากันตามใต้ดินแล้วจะต้องเอามาเผาหลอมแยกกากออกงั้นอะไรที่เป็นเหล็กเนื้อแท้ก็จะอยู่ข้างล่างไอ้ที่ลอยแพข้างบนนี่ก็เป็นกากเพราะว่าตัดทิ้งไปนั้นกว่าจะได้แต่ละเล่มของสมัยก่อนนี่โอ้โหถือว่าบรรพชนเรานี่อุตสาหะภาคเพียรมากที่จะทำดาบขึ้นมาแต่ละเล่มแล้วก็รวมกันเป็นกองทัพแล้วเอามาฆ่าฟันกันเนี่ยผมยังเคยคิดแล้วว่าโอ้โหแล้วมันไม่หมดโลหะวิทยาในดินนี่มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ Thaideligh ordered the factory to hammer 2 swords, so I couldn't wait to see the end results. The old-fashioned sword hammering has been going on for more than 400 years. ขูดเตาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติต้องวางตัวยังไงครับอดทนครับเพราะงานขูดเตานี่เป็นงานที่บอกแล้วว่าขูดเตาคืออยู่หน้าเตาอยู่หน้าไฟต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนมือครับต้องจับเหล็กร้อนๆเหล็กอุ่นๆจับวางแรงกระเทือนที่จะต้องจับเหล็กมาวางแล้วคนค้อนจะลงค้อน1 2 3 1 2 3ตุบนั้นขูดเตาจะต้องใจรักจริงๆคือถ้าใจไม่รักอดทนไม่พอรักสบายทำงานนี้ไม่ได้ดังนั้นคนที่เป็นครูเตาเนี่ยต้องถือว่าเป็นปูชนียบุคคลเลยครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคนที่ดำรงชีวิตเป็นครูเตาหาได้น้อยมากเด็กรุ่นหลังไม่เอาแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนคือเขามีความภูมิใจว่าบ้านเราเนี่ยเป็นครูเตานะพ่อเราปู่เราเป็นครูเตานะเราก็มาเป็นครูเตาต่อจากรุ่นปู่รุ่นพ่อนะปัจจุบันนี่มันมีกรุงเทพมหานครมีออฟฟิศมีโรงงานเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะไปทำงานออฟฟิศกันหมดจะหาคนที่มาสืบต่อความเป็นครูเตาเนี่ยหายากมากๆเลยครับ Here we are at Aranyik village. From the look of it, each house was selling different types of blades and cooking knives. Well, maybe I should collect some ancient swords back home and start a new hobby. How's that sound? เป็นไงบรรยากาศนี่ไฟจริงๆทานจริงๆนี่คือบรรยากาศจริงๆสดๆค้อนจริงๆครับนี่ดูน้ำหนักค้อนเลยว่าโอ้โหแต่ละลูกขอลองสัมผัสค้อนหน่อยดิต้องข้อแข็งจริงครับถึงจะตีไหว This is the type of hammer they use to steel the sword to hammer on the sword หนักมากครับ The 4-kilo hammer used for puncturing the sword is called panan.The goal was to pound on the steel numerous times until you come up with a straight-edge sword. เมื่อกี้เราได้หุ่นตัวแล้วนะคราวนี้มาดูการทำหัวอันนี้คือตีหัวครับการทำเหลาหัวเป็นเหลาหัวดาบทำเป็นหัวเฉียงนะทำเป็นปลายนี่ตอนนี้สังเกตไหมครับว่าเขาเร่งแรงขึ้นแล้วครับเร่งน้ำหนักขึ้นเพราะอะไรหัวดาบเป็นส่วนที่จะต้องฟันปะทะรับน้ำหนักฉะนั้นจะต้องมีความแน่นของเนื้อเหล็กในเมื่อสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันสูงมีนอกจากวิธีการทำอย่างเงี้ยมีวิธีอื่นอีกไหมครับก็มีบางบ้านก็ใช้ค้อนไฮดรอลิกไม่นิยมใช้คนแต่ด้วยความชอบของลูกค้าก็จะรู้สึกว่าลูกค้าบางท่านอาจจะได้ดาบมาแต่เป็นค้อนไฮดรอลิกอ่ะเขาไม่เอา
เขา ดูไม่ มันไม่ได้ฟิลของโบราณนะยังนิยม ไม่วัฒนธรรม ผมว่าอย่างนี้จะแน่นกว่านะครับเท่าที่ประสบการณ์ผมคลุกคลีกับการเอาดาบไปใช้นี่คือตีดาบแล้วผมเอาดาบไปใช้เนี่ยการตีดาบแบบสมัยโบราณดาบจะแกร่งกว่าตีด้วยค้อนไฮดรอลิกครับ I don't know what the end result will be like, but at the end of the day, my sword will look fine as hell. Well, fine, but it's not gonna end up in hell. No, I'm just kidding. But you know, I'm still tough enough. I have a lot of energy left. Still a long day. อย่าไปลงเหลี่ยมนี้นะต้องลงเหลี่ยมนี้นะลงกลางไว้ตาเล็งตรงกลางไว้เลยตาเล็งตรงกลางไว้เลยครับลงไปปึ๊กปึ๊กปึ๊กเหลี่ยมกลางไว้ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งThe sword process will only be successful if the molecules of the steel are firm enough to avoid breaking. It's not an easy task to perform because you need to be very patient. Plus, you also have to deal with a high temperature of 1000 degrees Celsius. Kru Tao looks like he was burning up pretty bad. What an amazing character we have here. เป็นไงครับ เป็นไงครับ ได้มาเจอของจริงแล้วว่าโอ้โหการตีดาบเป็นไงเห็นป่ะ That was a heavy hammer. หนักใช้ได้แล้วครับ หนักใช้ได้เลยครับแล้วกว่าที่โอ้โหเรียกว่า แล้วต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อน ครับนี่คือของจริง ครับ บรรพชนเราทำดาบกันมาอย่างนี้จริงๆดาบใกล้จะเป็นดาบแล้ว Just now, Kru Tao just finished burning down a few steels, which later would be called sword. But yeah, after that part, he's gonna use this small hammer, which I'm holding, and I'm not allowed to play with it because you know, you gotta respect the Thai culture. So I don't want to say much. But anyways, yeah. Kru Tao is going to use this small hammer just to puncture down different parts of the steel so that the metal is straight. Because when he takes it out of the fire, it's all crooked, and you know they got to design it into a sword. So yeah, and that part is called Thaideligh. The next step was to make the sword as smooth as possible. The objective for this process was to trim down the crooked layers on the steel. During the Ayutthaya dynasty, Thai people used a saw to chop off the steel. Now they turn to machineries to adjust the surface of the steel instead. Either way, the quality of the sword will always remain the same. ขั้นตอนการเจียตกแต่งเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการทำมือนะครับมันไม่ใช่เป็นเครื่องทำนะครับฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีมอเตอร์เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยก็คือเบาแรงไปแทนที่จะใบกันเป็นวันๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องมานั่ง 2-3 วันอะไรต่อเล่มนี้ก็ใช้เจียวเลยก็ถ้าตามงานที่เราเคยทำกันก็คือว่า2เล่มเนี่ยเขาจะเจียหุ่นให้สวยเลยเนี่ยก็พอดีครับตะวันตกดินวันนี้หมดไม่ใช่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเสร็จไม่ใช่ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับวันนี้หมดแล้วครับเราได้ดาบหุ่นสวยได้หุ่นนะฮะได้ดาบหุ่นสวยคงรูปมาได้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านการขั้นตอนการปัดลูกนวลเป็นลูกมันจะเนียนมือเลยเสร็จแล้วเราได้รูปนั้นถึงจะเอารูปนั้นอะไปเขียนลายแล้วก็ตอกลายอีกครับนั่นคือต้องเริ่มวันใหม่อีกวันหนึ่ง After scraping the crooked parts of the steel, now you have to wax it nice and clean. This part is called การใส Wow, check this out.
look at the smoothness of this sword. But this is still unfinished business. Well, next up will be the last step, which is to put on the carving of the alphabets or any kind of design. All right, let's go. I want to introduce you to Pisa, one of Crudet's longtime friend and personal craftsman. Pisa is being touted by Crudet as the only Thai craftsman who possessed a variety of crafting skills that has attracted so many foreign customers. สังเกตลายที่พี่ซากำลังวาดอยู่นี่คล้ายๆกับรอยสักผมเลยนะฮะ อ๋อเป็นลายไทยครับ โอ้พี่ซาก็คิดค้นลายแบบนี้ก็ได้เห็นป่ะ ได้ สบายแล้วเพราะว่าลายเนี่ยเขาในภาษาผมเขาเรียก tribal อ่ะหรือคิดจะตอกลงบนแขนไหมครับ เดี๋ยวจะจัดให้จะตอกลงบนแขนก็ลองดู เดี๋ยวจับหน้าวิชาจะตอกให้ อันนี้ก็ถือว่าผมดูจากการที่ตุ๊ตู่เขาลงไปนะ ถือว่าเหล็กไม่นิ่มนะเนี่ย แข็ง เหล็ก ลงแรงนี่ขนาดเราลงแรงมันยังไม่ลึกนะ The design you're looking at now is called Pleo, a Thai sculpture similar to fire. On the other hand, there are 4 carving nails which are used to carve onto the swords. In Thai, they call it Tua Tok. เอียงเข้า อันนี้ว่าตัวนี้มันจะสั้นหน่อยต้องให้โผล่มือนะความหนาลงไว้นะมันถึงจะจิกเข้าครับงั้นตอกตรงๆครับอันนี้ยังจะเตรียมนะแต่ก็มีแล้วติดแล้วครับติดแล้วบางไปหน่อยเบาหน่อยแล้วก็จะมีโค้งเล็กข้างๆอีกโค้งหนึ่งความหนาลงไว้นั่นแหละ ตอนนี้นะครับเราจะมองเห็นข้างในนั่นเองความหน้ามือนะครับไม่ใช่ความหน้าน้องตอง อย่างนี้ไปครับแล้วก็โค้งตามบอกลูกบอก ธรรมดาอันนี้จะพูดผมจะพูดฟังว่าธรรมดาเนี่ยคนที่จะเป็นเนี่ยไม่ต้องสอนนะอ๋อเหรอครับเด็กนี่ที่อยากจะเป็นเนี่ยไม่ต้องสอนเลยคือหมายความว่าผมจะวางไว้อย่างเงี้ยนะผมไปกินข้าวปั๊บเด็กมันจะเดินมาหัดตอกเองเลยหยิบลองดูตึกลองดูเข้าได้ไหมอย่างงี้ครับThe modern technology has developed efficiently in terms of the products and equipments. But can you believe it or not? There are still a certain amount of people who are interested in the history of ancient swords. What really matters most is that you can't find a passionate sword successor in this generation. All right, check this out. One of Aranyik's finest sword. Well, most of the designs here were chosen by one of the members here, but I did some part, so I was part of it. At least I'm proud of myself. But I'm definitely proud of the people here who are part of the sword industry because everyone here, they dedicated their time in doing this, and of course that they possess some kind of creativity, patience, and passion. These are the 3 things that matters most. But yeah, all in all, I've had a useful and worthwhile experience here in Ayutthaya, but I'm afraid that's it for today, so see you next time. Oh, I forgot one more thing. They also gave me this as a souvenir. Thaideligh, given to Thaideligh.